ลองมาแกะรอยเรื่องนี้กันค่ะวันนี้เรามีแฟ้มข้อมูลรายงานการปฏิบัติการจริงบันทึกทางยุทธวิธีแล้วก็บทวิเคราะห์หลังการปฏิบัติการจากสมรภูมิชายแดนกัมพูชาล่าสุดเลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นข้อมูลชุดที่น่าสนใจมากครับใช่ค่ะเป้าหมายของเราในการมาแกะรอยและสำรวจข้อมูลเจาะลึกวันนี้เนี่ยคือเราจะไม่มานั่งอ่านสเปคอาวุธตามบรอชัวร์กันนะคะครับเราข้ามเรื่องตัวเลขบนกระดาษไปได้เลยถูกต้องค่ะเราจะมาดูว่าเมื่ออาวุธระดับท็อปของไทยถูกนำเข้าสู่สถานการณ์รบจริงมีความกดดันสูงสภาพภูมิประเทศจริงแล้วก็หมอกแห่งสงครามเนี่ยประสิทธิภาพที่แท้จริงของมันเป็นยังไงระบบไหนสร้างจุดเปลี่ยนบ้างใช่ไหมครับใช่เลยค่ะยุทธวิธีในภาพรวมถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีพวกนี้ยังไงบ้างภายในเวลาที่เราตั้งเป้าไว้ให้กระชับและได้เนื้อหาเน้นๆค่ะสิ่งที่เราสนใจคือกลไกทางยุทธวิธีเพียวๆเลยครับชัดเจนค่ะงั้นถ้าเรากางบันทึกการปฏิบัติการดูจุดที่สร้างความได้เปรียบแรกสุดและชัดเจนที่สุดเลยหนีไม่พ้นอำนาจกำลังรบทางอากาศค่ะเจ้าเวหาของเราใช่ค่ะข้อมูลระบุถึงการจัดแพ็กเกจโจมตีของเครื่องบิน F-16 จำนวน6ลำซึ่งเป้าหมายที่ถูกพูดถึงมากที่สุดไม่ใช่แค่แนวฐานราบนะคะแต่เป็นสะพานยุทธศาสตร์ใช่ไหมครับถูกต้องเลยค่ะเป็นการใช้สมาร์ทบอมโจมตีเข้าที่สะพานยุทธศาสตร์ของฝั่งกัมพูชาโดยตรงเลยการเลือกตัดเส้นทางคมนาคมตั้งแต่เฟสแรกของการปะทะแบบนี้มันส่งผลสะเทือนถึงแนวหน้าหนักหน่วงมากเลยนะคะสิ่งที่น่าสนใจในมิติของยุทธการคือมันเป็นการตอกย้ำหลักการสกัดกั้นตั้งแต่แนวหลังเลยครับแบบตัดกำลังบำรุงใช่ไหมคะใช่ครับในภูมิประเทศแนวชายแดนที่มีป่าเขาถนนและสะพานที่สามารถรับน้ำหนักยานเกราะหรือรถบรรทุกกระสุนได้เนี่ยมันมีจำกัดมากนะครับจริงด้วยค่ะการที่ F16 เข้าไปทำลายสะพานด้วยอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงมันคือการสร้างข้อขวดทางโลจิสติกแบบฉับพลันเลยครับแปลว่ากองกำลังแนวหน้าที่ปะทะอยู่ก็คือชะงักเลยสิคะตกอยู่ในสภาพอัมพาตเลยครับเพราะรู้ว่ากระสุนล็อตใหม่หรือกำลังเสริมไม่มีทางเดินทางมาถึงได้ทันเวลาแน่นอนโหเป็นการตัดกำลังตั้งแต่ยังไม่ทันเห็นหน้ากันเลยนะคะนี่แหละครับคือการใช้กำลังทางอากาศเพื่อทำลายสมดุลการจัดกระบวนรบของข้าศึกครับและนี่แหละค่ะคือจุดที่ข้อมูลชุดนี้มันน่าตื่นเต้นขึ้นไปอีกระดับเพราะนอกจากรุ่นเก่าอย่าง F16 ที่ทำงานได้เฉียบขาดแล้วส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือบันทึกนี้ยืนยันถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ด้วยค่ะภารกิจของ Gripen ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะนี่คือภารกิจรบจริงครั้งแรกของโลกของเครื่องบินขับไล่ Gripen เลยนะคะเป็นการเปิดตัวที่ดุดันมากครับดิฉันอ่านรายละเอียดแล้วพบว่า Gripen ถูกส่งเข้าไปพร้อมกับระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ตระกูล GBU อย่าง GBU-10 และ GBU-12 เป้าหมายหลักคืออะไรบ้างครับในบันทึกมีฐานปืนใหญ่คลังกระสุนและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคือศูนย์บัญชาการของฝ่ายกัมพูชาค่ะโอ้โหการเด็ดหัวสายการบังคับบัญชาเลยนะครับเนี่ยใช่ค่ะถือว่าดุดันมากจริงๆการเปิดตัวในสมรภูมิด้วยภารกิจแบบนี้ถ้าเรามองข้ามเรื่องสเปคไปดูผลลัพธ์ทางยุทธวิธีนะครับการใช้ GBU-10 และ 12 ซึ่งมีความแม่นยำสูงมากโจมตีศูนย์บัญชาการเนี่ยมันสร้างสิ่งที่เรียกว่าความอัมพาตทางการสื่อสารครับคือสั่งการแนวหน้าได้เลยใช่ไหมคะถูกต้องครับเมื่อศูนย์สั่งการถูกทำลายข้อมูลข่าวสารจากแนวหน้าจะไม่ถูกประมวลผลหน่วยทหารกัมพูชาตามจุดต่างๆจะถูกตัดขาดจากการรับรู้ภาพรวมของสมรภูมิครับเหมือนตาบอดไปเลยนะคะใช่ครับส่วนการใช้กริปเพนเข้าเคลียร์คลังกระสุนกับฐานปืนใหญ่ก็คือการรับประกันความปลอดภัยให้ฐานราบและยานเกราะของไทยที่กำลังเตรียมรุกคืบอยู่ด้านล่างครับถือเป็นการโชว์ศักยภาพระบบ Data Link ของ Gripen ในการรบจริงได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะเป็นการโชว์เซ็นเซอร์ค้นหาและทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงที่ชัดเจนมากครับซึ่งพอการคลองอากาศสำฤทธิ์ผลมันก็เปิดประตูให้กับอำนาจการยิงภาคพื้นดินค่ะถ้าเราตามไทม์ไลน์ในบันทึกช่วงเดือนธันวาคมปี 2025 ทันทีที่ภัยคุกคามทางอากาศถูกกดเอาไว้พระเอกของฝั่งเราบนพื้นดินก็เริ่มทำงานค่ะเข้าสู่ช่วงของปืนใหญ่และจรวดแล้วสินะครับใช่ค่ะระบบจรวดหลายลำกล้อง SR4 ถูกเรียกใช้เพื่อยิงปูพรมสนับสนุนครอบคลุมพื้นที่ถึง4จังหวัดชายแดนเลยนะคะ4จังหวัดเลยนะครับกว้างมากค่ะเป้าหมายหลักที่รายงานระบุไว้ชัดเจนคือการกดดันและสกัดกั้นที่ตั้งของระบบจรวด BM-21 ของกัมพูชาค่ะเป็นการต่อต้านปืนใหญ่ฆ่าศึกการสาดอำนาจการยิงเพื่อปฏิเสธการเข้าพื้นที่หรือ Area Denial เข้าใส่พื้นที่กว้างแบบนี้มันบีบให้อีกฝั่งแทบจะขยับตัวไม่ได้เลยนะคะนั่นคือหัวใจของการใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องไว้ครับ
คือ SR4 เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อยิงสไนเปอร์เจาะจงเป้าหมายเล็กๆนะครับแต่มันคือกวาดทั้งพื้นที่เลยใช่ไหมคะใช่ครับมันคืออาวุธสำหรับปฏิเสธการเข้าใช้พื้นที่อย่างที่คุณว่าเลย เมื่อฝั่งกัมพูชาพยายามจะเคลื่อนรถยิงจรวด BM-21 เข้ามาตั้งฐานยิงอำนาจการทำลายล้างของ SR4 ที่ตกลงมาเป็นชุดเนี่ยมันจะคลุมพื้นที่กว้างแค่ไหนคะ ระดับตารางกิโลเมตรเลยครับมันจะบังคับให้พลประจำรถ BM-21 ต้องทิ้งภารกิจต้องรีบหนีหรือไม่ก็ถูกทำลายไปพร้อมกับฐานยิงเลยครับโหโหดมาก แล้วการที่มันครอบคลุมพื้นที่ 4 จังหวัดได้เนี่ยสะท้อนอะไรคะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการเคลื่อนที่เร็วระดับยุทธการของหน่วยปืนใหญ่ไทยครับที่สามารถสับเปลี่ยนตำแหน่งยิงเพื่อสนับสนุนแนวรบที่ยาวขนาดนั้นได้ทันท่วงทีครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องการรับมือกับ BM21 อีกหนึ่งตัวแปรที่โดดเด่นทะลุรายงานขึ้นมาเลยคือระบบปืนใหญ่อัตราจร MJ58 ATMG ค่ะตัวนี้ระยะยิงไกลมากครับใช่ค่ะตัวเลขระยะยิงที่ถูกนำมาใช้จริงคือไกลกว่า 40 กิโลเมตรเลยนะคะซึ่งมันตอบโจทย์การยิงสวนกลับปืนใหญ่ฆ่าศึกได้แบบเพอร์เฟกต์มากคือการทำเคาน์เตอร์แบตเตอรี่นั่นเองครับข้อมูลบอกว่า M758 สามารถยิงทำลาย BM21 ของกัมพูชาได้แบบเด็ดขาดเลยการที่เรามีระยะยิงเหนือกว่าในระดับ 40 กิโลเมตรอัพเนี่ยมันทำให้ฝั่งเราแทบจะตั้งรับและตอบโต้จากจุดที่อีกฝั่งเอื้อมไม่ถึงเลยนะคะระยะ 40 กิโลเมตรบวกกับระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลคือเกมเชนเจอร์ที่แท้จริงในสงครามปืนใหญ่ยุคนี้เลยครับมันทำงานยังไงคะระบบดิจิทัลเนี่ยลองนึกภาพตามวงจร Sensor to Shooter นะครับทันทีที่เรดาร์เราตรวจจับวิถีโค้งของกระสุนจรวด BM-21 ที่เพิ่งพ้นลำกล้องออกมาได้เรดาร์เราเห็นเลยใช่ไหมคะเห็นทันทีครับแล้วข้อมูลพิกัดจุดยิงจะถูกส่งตรงเข้าสู่ระบบของ M758 ทันทีด้วยความที่มันเป็นปืนใหญ่อัตราจรที่พร้อมยิงอยู่แล้วมันคำนวณและส่งกระสุน155มิลลิเมตรสวนกลับไปตรงตำแหน่งนั้นได้เลยครับภายในเวลาแค่ไหนคะไม่กี่นาทีหรืออาจจะไม่กี่วินาทีหลังจากที่อีกฝ่ายยิงมาด้วยซ้ำครับเร็วมากแทบจะสวนกลับตอนกระสุนฝั่งโน้นยังไม่ตกเลยนะคะถูกต้องครับและด้วยระยะ 40 กิโลเมตรรถปืนใหญ่เราจอดอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยลึกเข้ามาในแดนเราได้สบายๆโดยที่จรวดเขาเอื้อมไม่ถึงนี่คือการเอาชนะกันด้วยความไวของการประมวลผลและระยะยิงอย่างแท้จริงครับฟังดูเหมือนเราใช้ระบบอัตโนมัติในการจัดการภัยคุกคามเลยนะคะรวดเร็วแล้วก็ไร้ความปราณีมากในสงครามสมัยใหม่ความเร็วคือทุกสิ่งครับทีนี้พออำนาจการยิงสนับสนุนทั้งจากฟากฟ้าและปืนใหญ่ระยะไกลช่วยเคลียร์พื้นที่ให้แล้วการปะทะแนวหน้าสุดก็เป็นหน้าที่ของทหารราบและยานกรอกค่ะซึ่งส่วนนี้น่าจะเป็นส่วนที่ดิบและดุเดือดที่สุดเลยนะครับใช่เลยค่ะมีประเด็นหนึ่งในรายงานที่ทำเอาดิฉันต้องหยุดคิดเลยคือบันทึกการใช้งานรถถังหลักอย่าง VT4 ค่ะบันทึกว่ายังไงบ้างครับข้อมูลระบุชัดเจนเลยนะคะว่ามันถูกใช้งานในการยิงสนับสนุนทหารราบอย่างหนักหน่วงหนักจนถึงขั้นที่ลำกล้องปืนของรถถังคันหนึ่งเสียหายไปเลยค่ะจากการยิงต่อเนื่องการที่ท่อเหล็กทนความร้อนสูงของปืนหลักรถถังพังไปได้แปลว่าการรบตรงจุดนั้นมันต้องบีบคั้นและใช้กระสุนเปลืองมากๆเลยนะคะการที่ลำกล้องปืนพังจากการยิงเนี่ยสะท้อนภาพความรุนแรงของแนวหน้าได้ชัดที่สุดเลยครับคือในทางยุทธวิธีรถถัง VT4 ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำหน้าที่เป็นปืนใหญ่สนามที่ยิงแช่ต่อเนื่องเป็นชั่วโมงนะครับแต่มันต้องทำหน้าที่นั้นในตอนนั้นใช่ไหมคะบันทึกนี้บอกเราว่าในสถานการณ์จริงทหารราบที่กำลังรุกคืบหรือตั้งรับอาจจะถูกกดดันหนักมากจนต้องการการยิงสนับสนุนแบบยิงเล็งตรงทันทีและต่อเนื่องครับเพื่อทำลายที่มั่นกัมพูชาที่อยู่ตรงหน้าให้เร็วที่สุดใช่ครับพลประจำรถถังคันนั้นจึงต้องอัดกระสุนและยิงออกไปในอัตราที่สูงเกินกว่าระบบระบายความร้อนของลำกล้องจะรับไหวครับมันแสดงให้เห็นถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยนะคะความยืดหยุ่นหน้างานเลยครับและความดุเดือดของการปะทะระยะประชิดที่ไม่อนุญาตให้รถถังถอยไปพักระบายความร้อนเลยแม้แต่นาทีเดียวเป็นภาพที่สะท้อนคำว่าความฝืดเคืองในสงครามหรือ friction of war ได้ชัดเจนมากค่ะกฎบนกระดาษถูกฉีกทิ้งหมดเมื่อเจอสถานการณ์จริงของจริงมันไม่มีเวลาให้คิดตามตำราหรอกครับและเพื่อเติมเต็มภารกิจของทหารราบในสภาพแวดล้อมที่ดุเดือดแบบนั้นยานกระร้อยยางอย่างสไตรเกอร์ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะพระเอกในการเคลื่อนที่รวดเร็วรายงานบอกว่ามีการใช้สไตรเกอร์ลำเลียงทหารเข้าสู่จุดปะทะตามแนวชายแดนอย่างรวดเร็วเลยค่ะพร้อมกับใช้ปืนกลหนักยิงสนับสนุนเพื่อยึดและรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์เอาไว้ความเร็วและกรอบของมันช่วยลดความสูญเสียของทหารเราได้มหาศาลเลย
Striker นี่คือตัวเชื่อมต่อหรือ missing link ที่ทำให้การรุกคืบสมบูรณ์เลยนะครับ ยังไงคะ คือเมื่อ F16 และ Gripen ทำลายโครงสร้าง M758 และ SR4 กดดันระยะไกลแล้ว VT4 ทะลวงแนวรับ ทหารราบคือคนที่จะต้องเข้าไปเคลียร์และยึดครองพื้นที่นั้นให้อยู่ครับ ต้องมีคนเข้าไปคุมพื้นที่ การมีสไตรเกอร์ที่วิ่งทำความเร็วบนถนนได้ แล้วลุยออฟโรดเข้าพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้ทันที พร้อมปืนกลหนักจุด50เนี่ยมันคือการรักษาโมเมนตัมหรือความได้เปรียบในการรุกเอาไว้ไม่ให้ขาดตอนครับ ทำให้ฝ่ายโน้นไม่มีเวลาฟื้นตัวจัดขบวนใหม่ได้ทันเลยนะคะ ถูกต้องครับ พอเอาข้อมูลทุกส่วนมาวางเรียงต่อกันแบบนี้ มันทำให้เราเห็นภาพยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเลยนะคะ ว่าระบบอาวุธระดับแนวหน้าทั้งหมดนี้ ไม่มีชิ้นไหนเลยที่ทำงานเป็นซูเปอร์ฮีโร่ฉายเดี่ยว มันต้องทำงานร่วมกันครับ ใช่ค่ะ มันถูกร้อยเรียงเป็นระบบเครือข่าย เป็นการรบร่วม ที่แต่ละส่วนทำหน้าที่อุดจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งให้กัน นี่แหละค่ะ คือการเปลี่ยนตัวเลขสเปคในกระดาษ ให้กลายมาเป็นผลลัพธ์ในสมรภูมิจริงสำหรับการมาแกะรอยและสำรวจข้อมูลเจาะลึกในวันนี้ ครอบคลุมตั้งแต่น่านฟ้าไปจนถึงความร้อนระอุของลำกล้องปืนรถถังแนวหน้า หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยเปิดมุมมองและต่อยอดความคิดในการติดตามข่าวสารทางยุทธศาสตร์กันต่อไปนะคะ โลกของการทหารยังมีมิติที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่หลังม่านควันเสมอครับ